Hello, For Life distributors. สวัสดีครับผู้จำหน่าย For Life ทุกท่านครับ We're all on the same team, and it's very nice to meet with you. พวกเราทีมเดียวกันหมดนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้เจอกันวันนี้ครับ And I hope to impart to you this evening a little more information and understanding about the science of transfer factors. แล้วก็วันนี้ผมยินดีมากเลยที่จะมีโอกาสได้ถ่ายทอดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ transfer factor ให้คุณได้รู้มากขึ้น And I appreciate Tom here helping me. ก็ขอบคุณคุณตั้มด้วยนะครับที่มาช่วยแปล And first we'd like to show 3 short videos. ก่อนอื่นเราขอให้ดูวิดีโอคลิปสั้นๆ3คลิปนะครับเชิญครับ They show bacteria through a microscope in this first one. ชิ้นแรกจะเห็นแบคทีเรียผ่านกล้องจุลทรรศน์นะครับ You have 2 bacteria that become 4. เห็นแบคทีเรีย2ตัวที่แบ่งตัวออกเป็น4นะครับ Imagine this were your lung and this was pneumonia growing inside your lung. ลองจินตนาการนะครับว่านี่คือเนื้อปอดของคุณแล้วก็มันมีเชื้อปอดบวมกำลังเติบโตอยู่ในปอด If you had no immune system, it would just keep growing and you would die. ถ้าเราไม่มีระบบภูมิคุ้มกันทำงานในร่างกายเนี่ยเซลล์เหล่านี้ก็จะขยายตัวแตกตัวไปเรื่อยๆเติบโตขึ้นแล้วเราก็ตาย We have an immune system that suppresses this. เรามีระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราที่จะทำหน้าที่กดการทำงานไม่ให้มันแตกตัวออกไปอีก The only thing we like to see grow like this are your downlines. สิ่งเดียวที่อยากให้โตแบบนี้คือดาวไลน์ครับ Duplication. นะครับเชื้อโรคไม่ต้องโตดาวไลน์โตไป Okay. The next one คลิปที่2ครับ shows a parasite. จะเห็นปรสิต You can see it's a nice round parasite with a cell wall. คุณจะเห็นปรสิตที่มีผนังเซลล์ล้อมอยู่ It's being attacked by immune cells. กำลังถูกจู่โจมโดยเซลล์ภูมิคุ้มกัน And notice they know where they're going. สังเกตว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันรู้หมดว่าไอ้ปรสิตเนี่ยมันจะไปทางไหน It's because signal molecules have told them where this is and to destroy it. เพราะโมเลกุลให้สัญญาณเนี่ยมันบอกกับเซลล์ภูมิคุ้มกันบอกให้เซลล์ภูมิคุ้มกันรู้ว่าไอ้ตัวร้ายนี่มันคือตัวไหนแล้วมุ่งเข้าไปใส่ And transfer factors are signal molecules. แล้ว transfer factor ก็เป็น signal molecule หรือคือโมเลกุลส่งสัญญาณตัวหนึ่ง And helps to identify different bacteria and different viruses. แล้วก็ช่วยให้เราสามารถระบุได้ว่าแบคทีเรียตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ Okay, we have one more short video. ขออีกอันหนึ่งสั้น These were live immune cells. ๆนี่คือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ Now we're going to learn something of antibodies, which are molecules. นะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้เกี่ยวกับแอนติบอดีซึ่งเป็นโมเลกุลด้วย The white blood cells are immune cells. เซลล์เม็ดเลือดขาวนี่ก็เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกัน Here's a bacteria. นี่ก็เป็นเชื้อแบคทีเรีย Now they attach to our tissue, and when they anchor, they begin to destroy our tissues. มันจะจับตัวกับเนื้อเยื่อของเราแล้วเวลามันฝังตัวเข้าไปได้เนี่ยมันก็จะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อ And this is the surface, and they have special attachments that they hook to the surface of our tissue. นี่ก็เป็นผิวของเนื้อเยื่อนะครับแล้วก็มันก็มีที่จับพิเศษที่สามารถยึดตัวมันเองเข้ากับเนื้อเยื่อของเราได้ But the body has developed a chemical defense. แต่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับพัฒนาระบบป้องกันทางเคมีขึ้นมา The immune system makes these antibodies that attach and block these attachment sites. นะครับระบบภูมิคุ้มกันก็จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาแล้วก็ไปจับไว้ที่ตัวแบคทีเรีย So now it can no longer anchor to the tissue. และตัวแบคทีเรียนี้ก็ไม่สามารถเชื่อมติดกับเนื้อเยื่อของร่างกายเราได้ And it marks them so that other immune cells will come and ingest it and destroy it. แล้วสิ่งนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เซลล์ฟาโกไซต์ที่มันเข้ามาสามารถเข้าไปเขมือบและทำลายมันได้ So that gives us a little idea of what's going on นั่นก็จะ inside. พอให้เห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรา Okay, and For Life is the transfer factor company. บริษัท For Life ก็คือบริษัท Transfer Factor ครับ And we are the immune system company. แล้วเราก็เป็นบริษัทของระบบภูมิคุ้มกัน We're also a holistic company. We're interested in everything that makes us healthy. นะครับเราก็เป็นบริษัทที่ดูให้ความสนใจเกี่ยวกับสุขภาพองค์รวมเราสนใจทุกเรื่องที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น And this is our Health Science Advisory Board. นี่ก็เป็น Health Science Advisory Board ของเรานะครับ I bring you their greetings. แล้วก็ผมในตัวแทนในฐานะตัวแทนพวกเขาก็ขอทักทายพวกท่านอย่างเป็นทางการ They're scientists of different disciplines, and they all love transfer factor and what it does. พวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์จากสาขาแขนงต่างๆและพวกเขาทุกคนล้วนรักใน transfer factor มากๆครับ Now this is what we call the hierarchy of health. นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า hierarchy of health หรือว่าลำดับของสุขภาพ We all want to be healthy. ทุกคนต้องการจะมีสุขภาพดี And we have adaptive reserves that help to
respond to keep us healthy when we're invaded by bacteria. เรามีทุนสำรองทางภูมิคุ้มกันที่จะปรับตัวในร่างกายของเราให้เราสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาจู่โจมเราได้ But if we get too many harmful stresses or too many bacteria or too many viruses, แต่ถ้าเราได้รับสิ่งที่เป็นอันตรายมากเกินไปเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ we go through a period of disadaptation, เราก็จะเข้าสู่ช่วงที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ pre-disease, แล้วก็เข้าไปสู่ช่วงที่พร้อมที่จะติดโรคเป็นโรค and then infection, แล้วก็เกิดโรคขึ้นนะครับ a disease state. แล้วก็เรียกว่าช่วงที่เป็นโรคแล้วป่วย And drugs are designed to help destroy disease, แล้วก็ยาเหล่านี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับความเจ็บป่วย or to treat the symptoms. หรือจัดการกับอาการต่างๆเมื่อเราป่วย But if someone has chemotherapy, แต่ถ้าใครบางคนได้รับการทำเคมีบำบัดไปแล้ว as soon as the disease is gone, are they healthy? ทันทีที่โรคเหล่านั้นหายไปแล้วคุณคิดว่าคนคนนั้นจะเป็นคนมีสุขภาพดีอยู่ไหม No, they're still pretty sickly. จริงๆแล้วก็ยังป่วยอยู่อย่างมากนะครับ The only thing that will restore our health are micronutrients. สิ่งเดียวที่จะนำสุขภาพดีกลับคืนมาได้ก็คือไมโครนิวทรีนต์ These are things that are in our foods และนี่ก็คือสารอาหารที่อยู่ในอาหารของเรานั่นเอง that give our bodies the ability to do what it needs to do. ก็ให้คืนความสามารถให้ร่างกายเราทำในหน้าที่ที่เขาถูกออกแบบมาให้ทำ And transfer factors are part of these micronutrients แล้ว transfer factor เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสารอาหารเหล่านี้เช่นกัน that help with adaptation, normalization, and prevention of disease. ที่ช่วยในการปรับตัวของร่างกายแล้วก็ปรับคืนสู่สภาพปกติเพื่อที่จะป้องกันการเกิดโรคต่างๆ And they function mainly with the immune system. นะครับนี่ก็ทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับระบบภูมิคุ้มกัน Now the immune system touches every part of us. ระบบภูมิคุ้มกันนี่มันอยู่ทั่วไปทุกส่วนในร่างกายของเรา It does have some central features such as the thymus. มันก็มีคุณสมบัติเด่นๆอย่างเช่นต่อมไทมัส This is where certain cells go that we call T cells. แล้วก็เป็นที่เซลล์บางประเภทไปที่นั่นที่เราเรียกว่า T cell. They don't have an assignment yet. They're called undifferentiated. They don't know what to do yet. นะครับ T cell เหล่านี้ยังไม่ได้รับมอบหมายยังไม่รู้หน้าที่ต้องทำอะไรนะครับเราเรียก undifferentiated คือยังไม่รู้หน้าที่ยังไม่ได้รับคำสั่ง Here they're presented with antigens that give them a specific target. แล้วมาถึงตัวนี้ก็จะได้รับมอบหมายหน้าที่ให้รู้จักกับแอนติเจนบางอย่างให้รู้ว่ามันจะต้องจัดการกับใคร Some T cells to go after a particular virus. T cell บางประเภทก็มีหน้าที่จัดการกับไวรัสประเภทหนึ่ง Other T cells to go after a particular bacteria. T cell อื่นๆอาจจะได้รับมอบหมายให้จัดการกับแบคทีเรียอีกประเภทหนึ่ง But as complicated as it is, we only need to know three things. ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหน่อยแต่เราต้องรู้เพียง3เรื่องเท่านั้นเอง Our immune system recognizes when we get an infection. ระบบภูมิคุ้มกันมันสามารถแยกแยะออกเมื่อเรามีอาการติดเชื้อ It responds to the infection. มันทำหน้าที่ตอบโต้กับเชื้อเหล่านั้น And it helps our body remember so that it can respond more quickly the second time around. แล้วมันก็ช่วยให้ร่างกายเราสามารถจดจำได้จะได้ตอบโต้ได้เร็วขึ้นในครั้งต่อๆไป And we'll talk more about that later. แล้วเดี๋ยวเราจะขยายความตรงนี้มากขึ้น Now, I'd like to tell you how transfer factors were discovered. อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า transfer factor มันถูกค้นพบยังไง They were discovered by a gentleman by the name of Dr. Sherwood Lawrence. มันได้รับการค้นพบโดยแพทย์ท่านหนึ่งชื่อดร. Sherwood Lawrence. And he had an interesting theory. เขามีทฤษฎีที่น่าสนใจทีเดียว He knew that when we get sick, like the measles or the mumps, เขารู้ว่าเวลาที่เราป่วยอย่างเช่นเราเป็นอีสุกอีใสหรือเป็นคางทูมเนี่ย that we only get it once, เราก็ป่วยเป็นโรคนี้แค่ครั้งเดียว and that the immune system has made something to protect us, แล้วระบบภูมิคุ้มกันก็ได้สร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อปกป้องเรา so that we don't get it again. เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นโรคนั้นอีกครั้ง And he was wondering if he could borrow that immunity from one group เขาก็เริ่มสงสัยว่าเขาจะสามารถขอยืมความสามารถนั้นจากคนกลุ่มหนึ่ง and give that immunity to a group that have never been exposed. แล้วก็นำไปให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยโดนเชื้อเหล่านั้นมาก่อนสัมผัสกับเชื้อเหล่านั้นมาก่อน Nice theory, but how would you prove it? มันก็เป็นทฤษฎีที่เข้าท่านะครับแต่คุณจะพิสูจน์เป็นยังไง Well, he figured out a way. แล้วเขาก็หาทางพบ He took people that gave a positive test to the tuberculosis time test. นะครับเขาก็เอาตัวอย่างจากคนที่ทำการทดสอบแล้วพบว่ามีเชื้อวัณโรคอยู่ When the tuberculosis time test, when the skin is scratched and a toxin is put there,
เวลาทำการทดสอบเชื้อTB เนี่ยเขาก็จะข่วนที่ผิวหนัง Then those cells we saw, cellular immunity, causes a swelling right here in a red sore. นะครับก็เซลล์อย่างที่เราเห็นมันก็จะทำให้เกิดการบวมแล้วก็มีผื่นแดงที่ผิวหนังของคนที่ได้รับการผ่านการทดสอบ He took another group, and when they were given a tuberculosis time test, เขาก็เอาคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำการทดสอบอย่างเดียวนี้เช่นกันนี้ nothing happened. ไม่คนกลุ่มนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Their immune system didn't recognize tuberculosis, never had seen it. ระบบภูมิคุ้มกันของคนกลุ่มที่สองเนี่ยไม่รู้จักเชื้อวัณโรคไม่เคยเจอมันมาก่อน So he took blood from these people and separated out the white blood cells. เขาก็เลยเอาเลือดของคนกลุ่มแรกแล้วก็แยกเซลล์เม็ดเลือดขาวออกมา He broke open the white blood cells, แล้วก็เปิดเซลล์เม็ดเลือดขาวออก filtered out the very small molecules, แล้วก็กรองเอาโมเลกุลขนาดเล็ก he injected them into these people, ๆแล้วก็ฉีดเข้าไปในคนกลุ่มที่สอง tested them again. ทดสอบพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง This time they gave a positive test. ครั้งนี้พวกเขาทดสอบแล้วว่ามีภูมิคุ้มกันอย่าง So he had transferred the factors เขาก็เลยโอนไอ้แฟกเตอร์เหล่านี้ that gave immunity without ever exposing them to tuberculosis bacterium. ที่สามารถส่งต่อภูมิคุ้มกันโดยที่คนคนนั้นไม่ต้องติดเชื้อนี้มาก่อนเลย So he had proven his theory that he could borrow immunity from one group and give it to another. เขาก็สามารถพิสูจน์ทฤษฎีของเขาที่ว่าคุณสามารถนำภูมิคุ้มกันจากคนกลุ่มหนึ่งไปให้คนอีกกลุ่มหนึ่งได้ Okay. Then two other smart guys came along. แล้วก็คนฉลาดอีก2-3 คนก็มาถึง And they reasoned that if transfer factors are part of immunity, เขาให้เหตุผลว่าถ้า transfer factor เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย are they passed vertically from mother to child as a part of immune response? มันจะถ่ายทอดโดยตรงจากแม่มาสู่ลูกเป็นการพัฒนาการตอบโต้ของระบบภูมิคุ้มกันหรือเปล่า And so they looked in colostrum, and indeed they found that transfer factors were there. แล้วก็เข้าไปตรวจดูในโคลอสตรัมหรือนมน้ำเหลืองแรกเนี่ยเขาก็พบ transfer factor อยู่ในนั้น And when a baby is born, its immune system is very naive. It has no information. แล้วเวลาที่ทารกเกิดใหม่ระบบภูมิคุ้มกันของทารกนี่ก็ยังไร้เดียงสาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร And when the baby receives the colostrum, แล้วเวลาที่ทารกได้รับโคลอสตรัม it carries the information about the bacteria and the viruses that the mother's been exposed to. มันก็จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับแบคทีเรียเกี่ยวกับไวรัสที่แม่เคยสัมผัสมาก่อน Then it gives the baby's immune system the ability to recognize viruses and bacteria its immune system has never seen. แล้วก็สอนให้ระบบภูมิคุ้มกันของลูกของทารกเนี่ยเริ่มมีความสามารถที่จะแยกแยะเชื้อต่างๆอย่างที่แม่เคยแยกแยะได้ So it can respond more quickly. มันจะได้ตอบโต้ได้รวดเร็วขึ้น And also helps their immune system to remember. แล้วก็จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันสามารถจำได้ถ้าหากไปเจอกับเชื้อนั้นอีกครั้ง Now, where does 4Life get its transfer factors from? แล้วตอนนี้ For Life เอา transfer factor เรามาจากไหนครับ Well, we get it from the colostrum of cows. เราก็ได้มาจากนมน้ำเหลืองของวัว The colostrum is collected, and then it's passed through an ultrafiltration membrane to bring out the small molecules. ก็นมน้ำเหลืองนี่น้ำนมแรกนี่ก็ถูกเก็บออกมาแล้วก็ผ่านกระบวนการกรองอย่างละเอียดนะครับให้เหลือแต่โมเลกุล transfer factor and then spray dried into a powder that we can use in our products. แล้วก็ทำให้แห้งเป็นผงเพื่อที่จะนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราได้ Now it's interesting that these are free transfer factors in colostrum. นี่ก็เป็น transfer factor อิสระที่อยู่ในนมน้ำเหลือง Because the white blood cells of the cow go to the glands, and the cells break open and spill out the transfer factors. เพราะว่าเม็ดเลือดขาวของ transfer factor ของวัวเนี่ยก็เข้าไปที่ต่อมแล้วมันก็เปิดออกมาขึ้นแล้วก็ส่งเฉพาะ transfer factor เข้ามา Now the baby cow, it needs transfer factor information too. ลูกวัวที่เกิดใหม่ก็ต้องการข้อมูลจาก transfer factor เช่นกัน If they don't get any of this colostrum, 90% of them will die. ถ้าลูกวัวที่เกิดใหม่ไม่ได้โคลอสตรัมที่มาจากแม่วัว90%ก็จะตายในไม่ช้า But they do get some of the colostrum, and over 90% of them live. แต่พวกเขาก็ได้นะครับเราก็แบ่งกับลูกวัวกินกันเราไม่ได้เอามาทั้งหมดแล้วพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อ So it jumpstarts their immune system. เราก็จะไปเข้าไปแบบสตาร์ทระบบทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน David Lisenby also had a very good idea. เดวิดเลสันบีก็เริ่มมีความคิดที่ฉลาดเกิดขึ้น He reasoned that if cows produce transfer factors,
in their colostrum that maybe chickens put transfer factors in eggs. เขาให้เหตุผลว่าถ้าแม่วัวสามารถผลิต transfer factor เพื่อส่งให้ลูกวัวผ่านนมได้แม่ไก่ก็น่าจะผลิต transfer factor ส่งให้ลูกไก่ผ่านไข่ของตัวเองได้เหมือนกัน And so we looked for transfer factors in eggs, and indeed there are transfer factors there. แล้วก็เลยทำให้เราเริ่มค้นหาว่ามันมี transfer factor อยู่ในไข่แดงไหมและในที่สุดเราก็ค้นพบว่ามันมีครับ Now a bird's immune system is very different than a mammal's immune system. ระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์ปีกมันก็จะแตกต่างกับระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม So we wanted to know, do these transfer factors benefit humans? เราก็อยากจะรู้ว่าแล้วไอ้ transfer factor เหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์ไหม And if they do, what happens if we mix them together? แล้วถ้าเกิดมันมีประโยชน์กับมนุษย์มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาจากของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับสัตว์ปีกไปผสมกัน So we wanted to study this to see what the truth of the matter was. เราก็อยากจะทำการศึกษาเรื่องนี้เพื่อค้นหาความจริง And by the way, we got a patent that's good for 17 years on the discovery of transfer factors from eggs. แล้วข้อเท็จจริงบางอย่างก็คือว่าเรามีสิทธิบัตรคุ้มครองในการค้นพบ transfer factor จากไข่แดงของไก่17 ปีนะครับเบอร์นี้ดูไว้ And we also got a patent on mixing the two types of transfer factors together. แล้วเราก็เป็นเจ้าของสิทธิบัตรในการผสม transfer factor จาก2แหล่งนี้เข้าด้วยกันเพื่อให้บริโภคได้ Now that patent protects the company สิทธิบัตรเหล่านั้นปกป้องบริษัท from others making products like ours. เพื่อไม่ให้บริษัทอื่นๆจะลอกเลียนแบบวิธีการผลิตของเรา But it also protects you, our distributors. และนอกจากนั้นมันก็จะปกป้องตลาดของคุณด้วย Because you have a patented product. เพราะคุณมีผลิตภัณฑ์ที่มันมีสิทธิบัตรคุ้มครองคนอื่นเอามาแข่งกับเราไม่ได้ Now, because you're aware that antibiotics aren't working like they used to be. คุณก็คงจะรู้ดีนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยยาปฏิชีวนะก็ไม่ทำงานไม่ค่อยได้ผลเหมือนอย่างเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว They're failing because the bacteria have adapted and can destroy the antibiotic. มันเริ่มที่จะได้ผลน้อยลงเพราะตัวแบคทีเรียมันก็มีการปรับตัวที่จะสู้กับยาปฏิชีวนะแบบเดิม So science is starting to look for ways to what are things that will make our immune system work better. นักวิทยาศาสตร์ก็มองหาอยู่ตลอดเวลาว่ามันมีวิธีอะไรไหมที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ดีขึ้น And this is a test that was discovered or designed to test to see if what will make our immune cells respond better. นี่คือการทดสอบที่ถูกออกแบบมาเพื่อจะทดสอบว่ามีอะไรไหมที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยสามารถตอบโต้ได้ดีขึ้น And I'd like to explain to you how this test is done. แล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้การทดสอบเนี่ยมันทำยังไง They take target cells, which are cancer cells. เขาก็เอาเซลล์เป้าหมายซึ่งเป็นเซลล์มะเร็งมา Take blood from people and separate out immune cells called natural killer cells. เขาก็เอาเลือดจากคนแล้วก็แยกเซลล์ออกมาที่เรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตหรือ NK cell. And if you put the natural killer cells onto the target cells, it'll kill about 20% of them. แล้วถ้าคุณเอาเซลล์เพชฌฆาตเนี่ยลงไปในเซลล์เป้าหมายหรือเซลล์มะเร็งที่เขาว่าเนี่ยมันก็จะสามารถทำลายเซลล์เป้าหมายได้ประมาณ20%. If you take transfer factors and put it onto the target cells, the cancer cells, it doesn't kill any of them. ถ้าเอา transfer factor ไปใส่ลงไปในเซลล์เป้าหมาย transfer factor ไม่ทำอะไรกับเซลล์เป้าหมายเลย But if you take the transfer factors and put them with the natural killer cells, แต่ถ้าคุณเอา transfer factor เนี่ยใส่เข้าไปให้ natural killer cell หรือ NK cell it educates or activates them. มันก็จะให้ความรู้ให้ข้อมูลหรือให้เติมข้อมูลให้กับเซลล์เพชฌฆาต And now you put it onto these cells, it'll kill many more of the target cells. แล้วก็เอา NK cell เนี่ยไปใส่ในถาดเดียวกับเซลล์เป้าหมายหรือเซลล์มะเร็งจะพบว่าเซลล์ NK cell สามารถทำลายเซลล์เป้าหมายได้มากขึ้นกว่าเดิม And these are the results of that testing. นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการทดสอบในครั้งนั้น And they're reported in the methodological letter that we have from Russia. แล้วก็มีการตีพิมพ์รายงานนี้นะครับเป็นรายงานที่เราได้รับมาจากประเทศรัสเซีย This and also some other clinical studies that were done. แล้วก็มีรายงานนี้แล้วก็มีอีกการทดสอบทางคลินิกอีกหลายๆชิ้นที่เราได้ทำไปดำเนิน So what we did สิ่งที่เราทำก็คือ is we sent samples and we didn't tell them what they were. We just told them they were samples A, B, C, D, E. เราก็ส่งตัวอย่างไปไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรบอกตัวอย่าง A B C D E. And asked them to test it in this natural killer cell test. แล้วเราก็ขอให้พวกเขาทดสอบในกระบวนการทดสอบของเซลล์เพชฌฆาตอย่างที่เราบอก And when you put the colostral transfer factors
with the natural killer cells and then put them onto the target cells. แล้วพอตอนที่เราเอา transfer factor ที่ได้จากนมของวัวเนี่ยแล้วก็เอาใส่เข้าไปในเซลล์เป้าหมายเนี่ย It improved the kill rate by 200%. เราก็พบว่าเซลล์เพชฌฆาตที่ได้รับtransfer factor จากนมวัวเนี่ยจะสามารถเพิ่มอัตราการทำลายเซลล์เป้าหมายได้เพิ่มขึ้น 20% Now this is a mixture of the bovine and the avian. นะครับอันที่สองก็จะเป็นส่วนผสมของ transfer factor ระหว่าง transfer factor จากน้ำนมเหลืองของแม่ของวัวแล้วก็ไข่แดงของไก่ And when we mix them together, เมื่อเราผสมเข้าด้วยกัน we get a synergistic effect, and it actually killed 200. It improved the kill rate by 283%. มันจะทำงานร่วมกันแล้วก็ทำให้ transfer factor สามารถฆ่าเซลล์เป้าหมายได้สูงขึ้นอีกถึง 283%And this is our product, which we call Transfer Factor Plus. นี่ก็คอลัมน์สุดท้ายก็เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Transfer Factor Plus It contains the bovine colostral transfer factors, the avian, มันมี Transfer Factor จากน้ำนมของวัวแล้วก็ไข่แดงของไก่ and also some other herbal items that help with the biochemical pathways of immune response. แล้วก็สูตรสมุนไพรที่ช่วยในการทำงานของการตอบโต้ของระบบภูมิคุ้มกัน And it improved the response of the natural killer cells by 437%. แล้วมันก็เพิ่มประสิทธิภาพการตอบโต้ของเซลล์เพชฌฆาตได้ถึง 437% So this baseline, that was killed 20%. ที่เบสไลน์ที่ฐานที่ใช้อ้างอิงนี่คือประมาณ120 This killed 97% of the target cells. นะครับอันขวาสุดก็คือ plus เนี่ยสามารถฆ่าเซลล์เป้าหมายได้ถึง97%หรือเกือบทั้งหมด And this even excited the researcher, Dr. Kifleski, who did the study. นะครับอันนี้ผลนี้มันทำให้แม้กระทั่งนักวิจัยเองดรคิฟเลสกี้นี่ก็ตื่นเต้นกับมันมาก He's a very specialist in his area of science. นะครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านที่เขาทำปฏิบัติการอยู่ But he's also now a For Life distributor. แต่ตอนนี้เขาก็กลายเป็นผู้จำหน่าย For Life ไปแล้ว Now, these are not natural killer cells, but these are T helper cells. นี่ไม่ใช่เซลล์เพชฌฆาตแต่เป็นเซลล์ helper T cell And this is a test that we did. นี่ก็เป็นการทดสอบที่เราทำ T helper cells do as their name suggests, they help other cells know what to do. helper T cell ก็อย่างที่ชื่อมันบอกมันทำหน้าที่ช่วยเซลล์อื่นๆทำหน้าที่ของมัน And this is a T cell at rest, and we measure this in the laboratory. We measure how much energy is in this cell. นะครับด้านซ้ายสุดของจอเนี่ยเราจะเห็นว่านี่คือ T cell ในระหว่างที่มันนอนนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำงานเราก็วัดปริมาณพลังงานของมัน And by the way, For Life has its own immunological laboratory, the only one in our industry that has such a thing. นะครับ For Life เองก็มีห้องปฏิบัติการด้านระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นบริษัทเดียวที่มีห้องปฏิบัติการแบบนี้ในอุตสาหกรรมของเรา So we draw blood from individuals. เราก็ไปเอาตัวอย่างเลือดจากคนออกมา We separate out the T cells. เราก็เอาแยก T cell ออกมา And then we put in a false alarm. แล้วเราก็กระตุ้นให้สัญญาณเตือนภัยมัน So these cells get all excited. They're making energy so they can divide and make more cells to fulfill their responsibilities. เซลล์ผู้ช่วยเมื่อได้รับการเตือนมันก็ลุกขึ้นมาทำงานมันก็กระตุ้นเซลล์อื่นๆ Now because it's a false alarm, we study to see which one settles it down the most. นะครับเพราะว่ามันเป็นการเตือนที่ไม่มีอันตรายจริงๆเราก็ดูว่าแล้วมีตัวไหนล่ะที่ทำให้มันสามารถกลับมาสู่สถานะพักผ่อนพักอย่างตามปกติได้เร็วที่สุด Because after the battle is over with bacteria or virus, we need to modulate our immune system back down to rest. เพราะเมื่อการต่อกรหรือสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมันกับเชื้อโรคทั้งหลายแล้วเนี่ยมันจบสิ้นลงแล้วเราต้องการให้เซลล์เหล่านี้มันกลับมาสู่สภาพที่ปกติเร็วที่สุด This modulation also helps with autoimmune type situations. นะครับการทดสอบแบบนี้หรือแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกับโรคที่ออโตอิมมูนหรือภูมิคุ้มกันบกพร่องอื่น Such as allergies. ๆเช่นอาการภูมิแพ้เป็นต้น Now we predicted that this one would have the greatest modulatory effect to bring it back down to baseline. นะครับเราก็คาดการว่าตัวนี้โบวานคอเลสเตอรอลเนี่ยก็สามารถจะช่วยทำให้เซลล์ผู้ช่วย helper T cell เนี่ยมันสามารถสงบลงได้ We were wrong. ซึ่งเราก็ผิด The science showed that the best modulator was our transfer factor formula, our transfer factor plus formula. แล้วก็ในการทดสอบเราค้นพบว่าตัวที่ทำให้มันสามารถสงบลงได้เร็วที่สุดก็คือ transfer factor plus However,
อย่างไรก็ตาม When people have autoimmunity, แต่เมื่อคนที่มีภูมิบกพร่องภูมิเพี้ยนไปเนี่ย we recommend the trifactor เราก็แนะนำให้ใช้ตัว trifactor because these are only one form of cells, they're T helper cells. นี่เพราะว่านี่เป็นเพียงเซลล์ประเภทหนึ่งเท่านั้นคือเป็น T helper cell And this one activates the NK cells more. This one, you recall, activated them less. So we're looking for balance. นะครับในเมื่อ plus มันกระตุ้นNK cell มากกว่าแล้วก็ตัว trifactor เนี่ยมันกระตุ้น NK cell น้อยกว่าเราต้องการอะไรที่มันสมดุล So for autoimmune responses, to dampen autoimmune immunity, this is the one we recommend first. สำหรับพวกภูมิไวเกินหรือภูมิเพี้ยนเนี่ยคือ trifactor เป็นตัวที่เราแนะนำBecause this one is like a big hammer. นะครับเพราะว่า plus เนี่ยมันเหมือนแบบอาวุธหนัก Yeah. So if they have success here, then just stay with that. ถ้ามันได้รับผลดีจากการใช้ trifactor ไปแล้วหรือ advance ไปแล้วก็แค่นั้นก็พอ And in some situations, if they need a better response, they can try transfer factor. แล้วในบางกรณีถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเร็วขึ้นก็เราก็ใช้ plus เพิ่มเข้าไปได้Now there are some drugs that will boost immunity. มันก็มียาบางตัวที่สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกัน There are some that will suppress immunity. ยาบางตัวก็จะกดภูมิคุ้มกัน But nothing will make it go both ways. แต่ไม่มีตัวไหนเลยที่จะทำให้มันพุ่งเวลาที่มันต้องการพุ่งแล้วสงบลงเวลาที่ต้องการให้สงบ But transfer factors can help to boost immunity. แต่ transfer factor เนี่ยสามารถทั้งเพิ่มประสิทธิภาพให้มันWhen the fight is over, it can help to reduce, to slow. แล้วพอสงครามจบลงก็ให้มันสงบสติอารมณ์ลงมาอยู่อย่างนิ่งๆ We call it modulate immune response. เราเรียกเป็นการปรับสมดุลของการตอบโต้ของภูมิคุ้มกัน Hey, this was an interesting test as well that we did. นี่ก็เป็นการทดสอบที่น่าสนใจที่เราทำนะครับ Here is a T cell at rest. นี่ก็คือด้านซ้ายก็คือ T cell ที่ระหว่างที่สงบนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำงานAnd there was a fellow who had the flu. มีชายคนหนึ่งที่ติดไข้หวัดใหญ่ He was sick for 3 weeks. เขาป่วยอยู่3 สัปดาห์ We drew his blood, and when we put the vaccine with his blood, we get a very large response. เราก็เอาตัวอย่างเลือดเข้ามาแล้วพอเราเอาวัคซีนใส่เข้าไปการตอบโต้มันก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว But when we put the virus and the transfer factor together, แต่เมื่อเราเอาทั้งไวรัสและ transfer factor มาอยู่ด้วยกัน it improved the strength of these are natural or cytotoxic T cells. นะครับมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของ cytotoxic C cell And it improved the kill rate by 20%. แล้วก็เพิ่มอัตราการทำลายล้างเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกถึง 20% I'll take 20% stronger immunity anytime. ผมยังไง 20% ผมเอาอยู่แล้วครับ 20% ดีขึ้น 20% ผมเอาอยู่แล้ว Okay, so transfer factors again, the 3 R's are 3R ของ transfer factor ก็คือได้แก่ recognize แยกแยะ Okay. Whoops. Come on up there. Respond. ตอบโต้และ It has to respond to the invasion. มันตอบโต้กับการรุกรานของเชื้อ And then remember. แล้วก็จดจำ I found I have to explain this. จะต้องอธิบายหน่อยนะครับสัญลักษณ์เนี่ย In America we say to remember you tie a string on your finger. ในสหรัฐเนี่ยเราพูดว่าถ้าอยากจะจำอะไรก็เอาเชือกผูกนิ้วไว้ So we won't forget. เราจะได้ไม่ลืม What I do is I take my watch off this side. นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือถอดนาฬิกาจากข้อมือข้างซ้าย I put it over here and it's very uncomfortable. แล้วก็มาใส่ในข้างขวาซึ่งความไม่คุ้นเคยทำให้รู้สึกน่ารำคาญ Then when I get home I remember what I was supposed to do. แต่พอถึงบ้านเราก็รู้ว่าเราต้องกลับมาแล้วต้องทำอะไร Kind of like a string. ก็เหมือนกับเอานิ้วผูกเชือกผูกนิ้วไว้เหมือนกัน So transfer factors help to support the immune system as needed. transfer factor เนี่ยให้การสนับสนุนกับระบบภูมิคุ้มกันตามที่มันต้องการ And it does so when it's appropriate. และมันให้การสนับสนุนเมื่อเวลาที่เหมาะสม It also balances immunity. แล้วมันก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานอย่างสมดุล When it comes to T helper cells, เวลามาเซลล์ผู้ช่วย T helper cell เนี่ย
needs to be a balance between T helper cells 1 and T helper cells 2. มันจำเป็นจะต้องมีความสมดุลระหว่างเซลล์ผู้ช่วย T helper 1 กับ T helper 2 T helper cell 2 means we have too dominant that we have some serious sickness. helper T cell 2 หมายความว่าเรามีอาการป่วยที่ค่อนข้างรุนแรงหน่อย T helper cell type 1 dominance usually means we have some autoimmune problem. ประเภทหนึ่งก็คือ TH1 ก็คือเรามีปัญหาเกี่ยวกับภูมิทำงานอย่างเพี้ยนไป And transfer factors help to balance those. transfer factor ช่วยให้การทำงานทั้งสองด้านเนี่ยมันเกิดความสมดุลขึ้นมา Now this looks complicated, but we'll explain it just a piece at a time. เดี๋ยวอันนี้ก็ดูซับซ้อนไปหน่อยเราจะอธิบายทีละอัน Okay. This right here is a virus starting to grow. This purple area. นะครับพื้นที่สีม่วงนี่ก็คือเชื้อไวรัสกำลังเริ่มเติบโต If you had no immune system, it would just keep going up. ถ้าเราไม่มีระบบภูมิคุ้มกันพื้นที่สีม่วงนั้นก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย But our immune system recognizes that the virus has entered. ๆแต่ระบบภูมิคุ้มกันตรวจพบว่าเชื้อไวรัสมันได้เข้าไปสู่ร่างกายแล้ว It sends out signal molecules. แล้วก็ส่งโมเลกุลสัญญาณออกไป Transfer factors are part of these signal molecules. transfer factor ก็เป็นส่วนหนึ่งของโมเลกุลสัญญาณเหล่านี้ And first, it calls to the natural killer cells saying, destroy these cells that are infected with the virus. สิ่งแรกที่มันทำก็คือแจ้งไปยังหน่วยเซลล์เพชฌฆาตให้ออกมาทำลายเซลล์แปลกปลอมที่เข้าไปเหล่านี้ And as they start to respond, then the virus load starts to level off. นะครับแล้วเมื่อเซลล์เพชฌฆาตมันเริ่มออกทำงานการเติบโตของเชื้อไวรัสก็เริ่มที่จะลดลง Then the cytotoxic T cells, it takes them a little longer, as much as 6 days, to really start to have their effect. แล้วก็ cytotoxic T cell เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาอาจจะถึง6 วันที่จะเริ่มทำงานอย่าง But as they start killing the bad cells, the viral load begins to go down. แล้วพอ T cell เริ่มออกมาฆ่าเชื้อไวรัสทำงานเชื้อไวรัสก็เริ่มลดลง And then the B cells start to make antibodies. นะครับแล้วก็ B cell เริ่มที่จะสร้างแอนติบอดี Those Y-shaped molecules. แล้วก็เซลล์โมเลกุลสีขาวที่เห็นในวิดีโอ They attach to the bad cells. ที่มันจะไปจับตัวกับเซลล์ผู้ร้าย And they mark them so that the immune cells come in and digest and kill the bad cells. แล้วก็กาหัวมันไว้ว่าเพื่อที่จะให้เซลล์อื่นมาจัดการทำลาย So if I'm going to get onto an airplane and I know I'm going to be exposed to many things and perhaps a virus. สมมุติว่าผมกำลังจะเดินทางจะขึ้นเครื่องบินเดินทางไปไหนแล้วรู้ดีว่าตัวเองกำลังมีความเสี่ยงที่จะไปเจอกับเชื้อไวรัสต่างๆที่มากับคนอื่น I already have the signal molecules in my bloodstream. ผมก็มีเซลล์สัญญาณนั้นอยู่ในระบบเลือดของผมแล้ว So when the virus shows up, the natural killer cells respond more quickly. เพราะทันทีที่ไวรัสโผล่ขึ้นมาเซลล์เพชฌฆาตก็จะตอบโต้ได้เร็วขึ้น Instead of taking between 3 and 4 days, they begin to respond within a day or two. แทนที่จะใช้เวลา 3-4 วันมันก็จะเริ่มทำงานภายใน1-2 วัน So the virus begins to fall more quickly. นะครับแล้วไวรัสการเติบโตของไวรัสอัตราการเติบโตของมันก็จะลดลงเร็วขึ้น There's less for the cytotoxic T cells to do. มันก็มีงานน้อยลงที่จะเป็นหน้าที่ของ cytotoxic T cell. And then the antibodies still form to make sure that every last bad cell is destroyed. แล้วแอนติบอดีก็จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้แน่ใจว่าเซลล์รุกรานทั้งหลายเซลล์แปลกปลอมจะทุกตัวจะถูกทำลายไป So that wasn't too bad when we take it a piece at a time. แล้วก็พอเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเวลาเราอธิบายมันทีละขั้นทีละตอน Okay, now we also did another study that has to do with these antibodies that are Y-shaped. นะครับเราก็ทำการวิจัยทำการศึกษาถึงเกี่ยวกับแอนติบอดีไอตัวลักษณะตัว Y ที่เราเห็นในวิดีโอ They're called secretory or salivary IgA. แล้วก็เรียกว่า IgA หรือ immunoglobulin A จากน้ำลาย They're our first line of defense. มันเป็นประการด่านแรกในการป้องกันของเรา 95% of all the infections we get come from the air we breathe or the water we drink or the food we eat. 90%กว่า95%ของเชื้อที่เราติดเนี่ยมันมาจากอากาศที่เราหายใจน้ำที่เราดื่มหรือแม้กระทั่งอาหารที่เราบริโภคเข้าไป And these secretory IgAs, they coat our lungs and our stomach and inside our mouths. แล้วก็เยื่อเมื่อเคลือบต่างๆนี่ก็อยู่ในปอดอยู่ในลิ้นอยู่ในน้ำลายของเรา They are there to inactivate the bacteria, just as we saw in that little film.
หน้าที่ของมันคือปลดอาวุธไอ้แบคทีเรียที่เข้ามาไม่ให้มันสามารถทำร้ายเราได้ So the more secretory IgA we have, the better defenses we have. เพราะฉะนั้นถ้ามีสารคัดหลั่ง IgA จากน้ำลายมากขึ้นยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งดีสำหรับเราในการสร้างภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันเรา Now, secretory IgA takes two of these antibodies and hooks them together. Here's the Y shape of one and the other. นะครับ SIgA นี่ก็จะมีสองส่วนในการจะเห็นรูปร่างของมันเป็นลักษณะเหมือนตัว Y. And these are actually electron microscope images of what they actually look like. นี่เป็นภาพที่จากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนให้เห็นว่าจริงๆแล้วหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับนี่ของจริง So these antibodies are found throughout our mouth and our gut and our urinary tract. นะครับแอนติบอดีเหล่านี้ก็จะพบในเยื่อเมือกเคลือบทั้งหลายในร่างกายของเราไม่ว่าปากในลำไส้หรือปอด They mark or they inhibit pathogens. มันจะหมายหัวหรือว่ามันจะปิดกั้นการทำงานของสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายเรา Okay, there's nothing in the literature that suggests that transfer factor has ever been studied with regard to does it improve salivary IgA. มันไม่มีเอกสารมากนักที่จะระบุว่า transfer factor มันเพิ่มประสิทธิภาพของ salivary IgA. So we designed a study to see if we could determine if it did or did not. เราก็เลยออกแบบการทดสอบเพื่อจะดูว่า transfer factor มันทำหน้าที่เหล่านี้หรือไม่ And these are two of our scientists. นี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ของท่านที่ทำงานกับเรานะครับ And these are what they are called wells that we study these or the salivary IgA molecules in each of these individual little wells. นี่ก็เป็นหลอดทดลองที่เราใช้ทดลองน้ำลาย IgA ในน้ำลายของที่เราทำขึ้น Okay, we recruited 24 individuals who are new to the company who had never taken transfer factors. เราก็เชิญคน24คนที่ไม่รู้จักบริษัทเราไม่เคยใช้ transfer factor มาก่อน 21 of them completed the test. มีอยู่21คนที่เข้าสู่กระบวนการทดสอบจนจบสิ้น Now, we didn't know what was going to happen. เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ But we started them out with transfer factor trifactor for 2 weeks. เราเริ่มต้นในการให้เขาบริโภค transfer factor trifactor เป็นเวลา2สัปดาห์ Then we switched to transfer factor Rio Vita for 2 weeks. แล้วเราก็เปลี่ยนมาให้เขาบริโภค transfer factor Rio Vita อีก2สัปดาห์ And initially we collected saliva to see what their baseline was. ก่อนหน้านั้นเราก็เก็บตัวอย่างน้ำลายเพื่อมาดูว่า baseline หรือค่าก่อนทำการทดลองนั้นเป็นอย่างไร Then every week we collected saliva again to see if there were any changes. แล้วทุกๆสัปดาห์เราก็เก็บตัวอย่างน้ำลายมาอีกเพื่อดูว่าค่าเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปไหม And if you look at just the blue lines here, ถ้ามองเฉพาะตัวสีน้ำเงินนะครับ these are the 21 individuals going across here. นี่ก็คือคนทั้ง21คนที่ทำการทดสอบจนจบ This is how much salivary IgA they excreted before taking transfer factor. ค่าสีน้ำเงินก็คือเป็นค่าSIgA ที่เขาหลั่งออกมาก่อนที่เขาจะใช้ transfer factor. And you can see some secreted a little bit, while others secreted as much as 4 times as much. เราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยหลั่งออกมาเพียงเล็กน้อยแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งสามารถโดยที่ยังไม่ได้ใช้ transfer factor ก็สามารถหลั่งออกมาได้มากเกินถึง4 เท่าของคนอีกคนหนึ่ง So their natural protection, these individuals were much more protected than these individuals. เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วคนที่โดยยังไม่ได้ใช้ transfer factor เลยแต่หลั่งมาขนาดนี้ก็มีอัตราการคุ้มครองที่ดีกว่าคนที่หลั่งน้อยๆถูกไหมครับ Now when we gave them transfer factor plus, หลังจากที่เราให้ transfer factor plus เข้าไป after 5 weeks, this is how much they were excreting. ใน5สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่าSIgA จะเห็นว่ามันมีการหลั่งออกมามากขึ้น And just kind of generally speaking, those that needed the most help received the most help. เราจะพูดโดยรวมแล้วก็คือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจาก transfer factor ยิ่งมากเท่าไหร่จะได้รับความช่วยเหลือมากขึ้นเท่านั้น But what's very interesting is 100% of the individuals had an increase. ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือทุกตัวอย่างทั้ง21คนมีประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันของ SIgA เพิ่มขึ้นทุกตัวอย่างทุกคน So when we give transfer factor to someone, เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแนะนำ transfer factor ให้ใครคนหนึ่ง we know that they're going to have better protection against disease. เรามั่นใจได้เลยว่าพวกเขาทุกคนไม่ว่าหน้าไหนจะมีการป้องกันที่ดีขึ้นทุกคน
And it's better to prevent than it is to cure. ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ถูกไหมครับ So we average them. This is the baseline before they took any transfer factor. เรานำค่าทั้งหมดเหล่านั้นมาทำเป็นค่าเฉลี่ยนี่ก็คือค่าเบสไลน์ที่วัดก่อนที่จะทำการทดสอบ And this was the average afterwards. สีแดงนี่ก็จะเห็นเป็นค่าเฉลี่ยหลังจากที่เราทำการทดสอบจบสิ้นลง A 73% increase. ค่าเฉลี่ยก็คือว่ามันมีการเพิ่มประสิทธิภาพของ SIGA เพิ่มขึ้น 73% Graphically, here are these little Y-shaped molecules hooked together. ถ้าแสดงเป็นตัวอย่างก็จะนี่ก็เห็นเซลล์ตัว Y ที่ของนะครับ And this has 75% more, or 73% more of those little molecules, showing better protection. ด้านขวานี่ก็จะแสดงให้เห็นว่ามันมีการปกป้องที่ดีขึ้น 73% หลังจากได้รับ transfer factor ไปแล้ว Okay, so statistically significant increase occurred in as little as 2 weeks. นะครับโดยสถิติเนี่ยผลการตอบสนองในการเพิ่มประสิทธิภาพ IgA เนี่ยมันปรากฏเห็นชัดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ2 สัปดาห์เป็นต้นไป And after 5 weeks, 100% of the individuals experienced an increase. แล้วหลังจาก5 สัปดาห์ทุกคนที่เข้ามาสู่กระบวนการทดสอบตรวจพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันของ SIGA. So the key points are here that trifactor increased secretory IgA by 73% in as little as 2 weeks. นะครับประเด็นหลักก็คือประเด็นสำคัญก็คือ trifactor หรือตัว advance สามารถเพิ่ม salivatory secretory IgA โดยอย่างน้อย73%ในเวลาอย่างน้อย2 อาทิตย์ขึ้นไป And this is the first evidence ever that transfer factor affects B cells which make antibodies. นะครับนี่เป็นหลักฐานแรกที่พิสูจน์ว่า transfer factor อาจจะมีส่วนผลักดันให้เกิดการสร้างประสิทธิภาพของ B cell ซึ่งเป็นตัวสร้างแอนติบอดี So it helps the body with better regulation of immunity. เพราะฉะนั้นก็จะสามารถช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลภูมิคุ้มกันได้มากขึ้น And again, the greater the secretory of the IgA, the better our defenses, the less likely we will get sick. นะครับเพราะฉะนั้นยิ่ง SIGA เราทำงานได้มีการผลิตมากขึ้นเท่าไหร่นั่นหมายความว่าร่างกายได้รับการป้องกันจากประการด่านแรกได้แข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น And I know I've had this experience. I get the scratchy throat, the runny nose. ผมรู้ว่าผมเคยเองมีประสบการณ์บางครั้งก็มีความรู้สึกระคายคอแล้วก็มีน้ำมูกไหล I feel like I'm going to get a cold. รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะเป็นหวัด But I'm taking transfer factor and 3 days later it goes away. แล้วผมก็บริโภค transfer factor เข้าไปภายใน3 วันอาการเหล่านั้นก็หายไปสิ้น Anybody else here experience that? มีใครเคยมีประสบการณ์แบบนั้นไหมครับ Yeah, a few. หลายคนนะหลายคน Yeah, you know what I'm talking about. คุณเข้าใจนะครับว่าผมหมายถึงอะไร So transfer factor does help with the balance of T cells and B cells. transfer factor มันช่วยสร้างสมดุลระหว่าง T cell กับ B cell. So we are the transfer factor company. เราเป็นบริษัท transfer factor. We are the immune system, and we've even coined a new term, transferceuticals. เราเป็นบริษัทเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแม้กระทั่งบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า transferceutical. Transferring immunity from one group to another. นะครับที่จะถ่ายทอดภูมิคุ้มกันจากคนกลุ่มหนึ่งไปสู่อีกกลุ่มหนึ่ง Or borrowing immunity from animals and making us more immune. หรือว่าขอยืมระบบภูมิคุ้มกันข้อมูลระบบภูมิคุ้มกันจากสัตว์มาส่งให้ต่อให้มนุษย์ And Nonuk, I know, has been working with an orphanage. Back in 2009, she was working with an orphanage here in Thailand. นะครับคุณนงนุชก็เคยทำโครงการเกี่ยวกับเด็กกำพร้าในประเทศไทย We also help to support an orphanage that's in the Dominican Republic in the Caribbean Sea. ตัวบริษัทเองก็ยังทำกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับเด็กกำพร้าใน Dominican Republic หรือในกลุ่มประเทศในแคริบเบียน And when we came here, children were dying every year. ก่อนที่เราจะไปที่นั่นเราค้นพบว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเสียชีวิตตายกันเป็นเบื่อทุกๆปีนะครับ As soon as we started making transfer factor available to them, then there's been no more deaths. หลังจากที่เราได้เริ่มแนะนำให้พวกเขาบริโภค transfer factor เนี่ยการเสียชีวิตของเด็กเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป And this young man, they can only stay there till they're 16 in the orphanage. นะครับชายหนุ่มคนนั้นก็สามารถอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าได้ถึงอายุเพียง16เท่านั้นทางซ้ายมือนะฮะ He has a very good mind. เด็กคนนี้หัวดี And For Life gave him a scholarship to go to college. แล้วก็ For Life ก็ให้ทุนการศึกษาให้เขาไปศึกษาในมหาวิทยาลัย
So instead of dying, he's going to college. แทนที่จะตายพวกเขาก็ไปเรียนหนังสือต่อแล้วก็เติบโตไปในชีวิต And he can make a contribution to his society. แล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับสังคมและชุมชนที่เขาอยู่ได้ Okay, thank you. ขอบคุณมากครับ I would like to just say a little bit more about the methodological letter. เดี๋ยวก็อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการ methodological letter นี้หน่อย If you want more details as to the NK cell testing, it's here. ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับทำการทดสอบ NK cell เนี่ยมันอยู่ในนี้ครับ We've done about 30 clinical studies, but at this point we had only done 7. นะครับเราได้ทำการทดสอบทางคลินิกไปแล้ว35ครั้งแต่ในรายงานนี้มีระบุอยู่ไว้เพียง7We sent the design of those studies and the results to a medical school in Altai. เราเอารูปแบบการทดสอบนั้นก็ส่งไปให้โรงเรียนแพทย์ต่างๆเพื่อดำเนินการ And after they approved the research, it was sent to the Health Ministry of Russia. หลังจากพวกเขาอนุมัติกระบวนการนั้นแล้วเขาก็ส่งให้กระทรวงสาธารณสุขของประเทศรัสเซีย And they approved the research too as being valid. นะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขรัสเซียก็ยอมรับว่ากระบวนการทดสอบเนี่ยมีคุณค่าที่ได้รับการสมควรรับรอง And it shows that transfer factor is immune modulator. นะครับแล้วมันก็ระบุให้เห็นว่า transfer factor สามารถปรับสมดุลภูมิคุ้มกันได้ And to their surprise, they said, "But we only give this for drugs, and you didn't ask for it to be a drug. Do you want to?" ครับสิ่งที่พวกเขาแปลกใจก็คือว่าพวกเขามักจะให้ใบรับรองแบบประเภทนี้กับยาเขาก็ถามว่าเราต้องการให้ transfer factor เป็นยาหรือเปล่า And so we said, "No, we want it to be a biologically active substance." เราบอกเราไม่ต้องการให้มันเป็นยาแต่เราต้องการให้มันเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีววิทยา Something that naturally helps your immune system to defend you. เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ช่วยระบบภูมิคุ้มกันเราด้วยวิธีทางธรรมชาติให้มันสามารถช่วยเราให้ป้องกันตัวเอง And they said, "Okay." พวกเขาก็ตกลงตามนั้น And two, we wanted to not sell it through pharmacies. We wanted our distributors to explain it. แล้วเราก็ไม่อยากที่จะจำหน่ายสินค้านี้ผ่านร้านขายยาแต่อยากให้ผู้จำหน่ายอิสระของเรามีหน้าที่ออกไปอธิบายให้ผู้คนเข้าใจ And transfer factor is the only biologically active substance to ever receive a methodological letter in Russia. นะครับ transfer factor เนี่ยเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีววิทยาเพียงชนิดเดียวที่ได้รับใบรับรองนี้ในประเทศรัสเซีย Okay, so now do we want to entertain a few questions? แล้วตอนนี้ก็อยากให้ท่านถามคำถามขึ้นมาครับ เชิญครับสามารถป้องกันโรคร้ายได้หรือไม่เช่นมะเร็ง HIV virus that can transfer factor protect you from disease like cancer HIV or hepatitis Well, transfer factors help to give us stronger immune support. ครับแล้ว transfer factor เข้าไปให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเข้าไปสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานดีขึ้น And by improving our immunity, of course, we'll defeat many diseases before they ever get deeply rooted. และการที่ภูมิคุ้มกันเราทำงานดีขึ้นเนี่ยโอกาสที่ภูมิคุ้มกันเราจะจัดการกับโรคต่างๆมันก็มีมากขึ้น The studies we did, of course, were with people already sick. การทดสอบของเราเนี่ยเราทำกับคนที่ป่วยอยู่แล้ว Because it's easier to see the effects. เพราะมันง่ายที่เราจะเห็นความแตกต่างที่จะเกิดขึ้น But we did one study at the medical school in Altai amongst medical students. นะครับเราก็ทำการศึกษาหนึ่งในโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่ง They're under a lot of stress, พวกเขามีความเครียดอย่างมาก working very hard. ทำงานหนัก And we did this study in the fall and through the winter. เราทำการศึกษาครั้งนี้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจนถึงฤดูหนาว And those students that were taking transfer factor นักเรียนกลุ่มที่บริโภค transfer factor อยู่เนี่ย had many fewer days of sickness than the control group. ได้รับการรายงานว่ามีเวลาที่พวกเขาป่วยน้อยกว่าพวกที่ไม่ได้กิน So yes, it helps to protect us from disease. ครับมัน transfer factor มันช่วยให้ร่างกายของเราสามารถปลอดจากการเกิดโรคต่างๆหรือติดเชื้อต่างๆได้ How does transfer factor work? Transfer factor เข้าไปทำงานอย่างไร How does transfer factor works in our body? How does transfer factor work in the body? Well, let me set this down. Remember, the tissues inside our bodies had those little features on it called receptor sites.
นะครับจำเนื้อเยื่อในร่างกายเราได้ไหมครับที่มันมีสิ่งหนึ่งที่ออกมาเรียกว่า receptor site Well, an immune cell, like a natural killer cell, has these features on it as well. นะครับเซลล์ภูมิคุ้มกันอย่างเช่นเซลล์เพชฌฆาตมันก็มีลักษณะตัวจับอย่างนั้น receptor อย่างนั้นเช่นกัน Transfer factors are signal molecules that just fit these receptor sites. transfer factor หรือว่าเซลล์โมเลกุลสัญญาณเนี่ยมันมีลักษณะที่เข้าไปเชื่อมต่อกันอย่างพอดีกับ receptor เหล่านี้ Sends a signal inside of the cell แล้วก็ส่งสัญญาณเข้าไปในเซลล์ that activates them so that then they can kill the target cells. แล้วก็กระตุ้นมันโดยข้อมูลเหล่านั้นเพื่อมันจะได้ทำหน้าที่ฆ่าเซลล์แปลกปลอมต่างๆที่เข้ามา And when it comes to antigen specificity, it sends in a signal that to the undedicated T cell so it knows exactly what target to chase. คราวนี้พอมีสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามามันก็สามารถส่งข้อมูลที่จำเพาะเจาะจงที่จะให้ไอ้เซลล์ที่มันไม่รู้ว่ามันจะต้องทำหน้าที่จัดการกับใครให้รู้ว่าใครที่เป็นเป้าหมายที่มันจะต้องเข้าไปยุติการทำงานของมัน As with the tuberculosis test that Dr. Lawrence did. แล้วก็นั่นก็คือสิ่งที่ค้นพบจากการทดสอบกับเชื้อวัณโรคที่ดร. Lawrence ได้ทำ But there still is a lot of pharmacological information yet to be studied and yet to be gained. แต่ยังมีข้อมูลเหล่านี้อีกมากมายนะครับที่ยังอยู่ในกระบวนการทดสอบยังอยู่ในกระบวนการศึกษาและอยู่ในกระบวนการที่เราจะนำเรียนรู้มาแบ่งปันกัน And part of that hinges on the ability to identify individual transfer factors. แล้วส่วนหนึ่งผลที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์เหล่านั้นก็คือความสามารถในการที่จะระบุความสามารถของ transfer factor ว่ามันจะทำงานยังไง And only a few have been specifically identified. มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่เพิ่งจะถูกค้นพบในขณะนี้ And they turn out to be small peptides or small proteins มันก็เป็นลักษณะของโปรตีนขนาดเล็กหรือเพปไทด์ขนาดเล็ก of about 44 amino acids to 40 to 44 amino acids in length. ขนาดความยาวประมาณ40ถึง44อะมิโนแอซิดเท่านั้น They have a conserved region and about the first 10 amino acids are the same each time. นะครับแต่ทุก10อะมิโนแอซิดแรกนี่จะมีลักษณะเหมือนกันทุกครั้ง The other 30 to 34 are variable and they help to identify different type of bacteria by the variability. นะครับอีก30ถึง34เซลล์นี้จะมีความแตกต่างกันเพื่อช่วยให้มันสามารถระบุหรือแยกแยะสิ่งแปลกปลอมที่แตกต่างกันออกไปที่เข้าไปสู่ร่างกาย But they have the ability to make millions and millions of different types of transfer factors to identify millions and millions of different bacteria. เพราะด้วยปริมาณขนาดนี้มันก็สามารถสร้างคุณลักษณะที่แตกต่างกันนับล้านคุณลักษณะที่จะไประบุตัวเองให้เข้ากับให้สามารถแยกแยะสิ่งแปลกปลอมที่แตกต่างกันได้อีกเป็นนับล้านอย่าง So the studies become a little complicated. เพราะฉะนั้นการวิจัยก็เริ่มที่จะยากขึ้น But we simplify that by looking at the first 10 amino acids and trying to get a test on those. And we're trying to develop that now. นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการศึกษาเฉพาะเพียง10ตัวแรกที่มันเหมือนกันทุกครั้งและตอนนี้เราก็กำลังจะทำการศึกษาให้ลึกลงไปเพื่อจะความเข้าใจกับ10ตัวแรกมากขึ้น We've made what's called the tetramer. Those first 10 amino acids, we already have that sequenced and made. นะครับเราเริ่มที่จะระบุแล้วรู้ตัวมาแล้วว่าไอ้10ตัวแรกเป็นยังไงแล้วเราก็สร้างมันขึ้นมา We hooked other molecules to it and put it in rabbits. เราก็เอาโมเลกุลอื่นๆมาเชื่อมต่อกับมันแล้วส่งเข้าไปในกระต่าย So that they would form antibodies to the conserved region of the transfer factors. มันก็จะสร้างแอนติบอดีในส่วนที่สำรองเอาไว้สำหรับ transfer factor. And that's as far as we are. We still have to develop more tests to quantify transfer factors. ตอนนี้เราก็ทำไปได้ถึงแค่นี้ยังมีการทดสอบอีกมากมายที่เราจะต้องทำไปเพื่อระบุอย่างเป็นทางการมากขึ้น So we're still working. แต่งานยังไม่จบนะครับเรายังเป็นบริษัทวิจัยที่ยังดำเนินการวิจัยต่อไปเรื่อยๆ Even if I am 72 years old, I'm still working. ถึงแม้ตอนนี้ผม72แล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับการกินพลัสต่อเนื่องระยะนานมีผลต่อค่าตับหรือไม่ consuming transfer factor plus for a long period of time does it affect your liver? Oh, no, there is no serum sickness that occurs with consumption of transfer factor. ไม่มีอาการป่วยหรือผลข้างเคียงใดๆที่เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับการบริโภค transfer factor ในปริมาณมากๆ If you inject antibodies ถ้าคุณฉีดแอนติบอดีเข้าไปในร่างกาย from somebody else into a new person, จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งเนี่ย it will start to attack the disease, but after 10 or 12 days they get what is called serum sickness.
because the immune system is responding to that foreign antibody. นะครับมันก็จะทำงานอยู่ประมาณ 10-12 วันอาการเหล่านี้แล้วมันก็เริ่มกระจัดการกับไอเชื้อที่อยู่ในร่างกายเราเรียกว่า serum sickness หรือการป่วยจากการได้รับเซรั่มนะครับหลังจากนั้นมันก็หยุดทำงาน That doesn't happen with transfer factors. สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นกับ transfer factor. Okay. Good questions, you guys. More questions. All right. ครับ cows and chickens วัวหรือไก่ที่นำมาผลิตมีการควบคุมการเลี้ยงดูหรือไม่หากวัวหรือไก่ได้รับยาปฏิชีวนะจะมีผลต่อการสกัดเพื่อมาบริโภคหรือไม่ do cows and chickens that were the source of colostrums and eggs that we use in our extraction of transfer factor do they receive any antibiotics and would antibiotic that given to them affect the quality of the extracted products and the product that we distribute to the people. Okay. We collect the colostrum from many dairies in different states. เราเก็บคอเลสเตอรอลจากฟาร์มโคนมหลายๆแห่งจากหลายๆรัฐในสหรัฐอเมริกา Because a cow only gives colostrum for one day each year. เพราะว่าแม่วัวเนี่ยจะให้แต่ตัวหนึ่งเนี่ยจะให้คอเลสเตอรอลเพียงปีละ1 วันเท่านั้น So these are grade A dairies. นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นมชั้นเกรด A หรือชั้นเยี่ยม And these cows cannot be on antibiotics. แล้ววัวเหล่านี้เนี่ยจะไม่อยู่ในเราจะไม่มีการให้พวกวัวเหล่านี้ได้รับยาปฏิชีวนะ Because it would contaminate the milk and also the colostrum. เพราะมันจะเป็นการเข้าไปปนเปื้อนในนมแล้วก็ทำให้คอเลสเตอรอลเสียหาย And the milk industry does not want antibiotics in the milk. แล้วก็อุตสาหกรรมนมเนี่ยก็ไม่ต้องการแอนติไบโอติกหรือยาปฏิชีวนะเข้าไปปนเปื้อนในนม And each time they pick up milk from the dairy, they take a small vial of milk. ทุกครั้งที่เขาเก็บนมมาจากฟาร์มโคนมเนี่ยเขาก็จะเก็บตัวอย่างนมเหล่านี้ And they test it for antibiotics. แล้วก็จะทดสอบว่ามียาปฏิชีวนะอยู่หรือไม่ If they find antibiotics in that, ถ้าเขาค้นพบว่ามันมียาปฏิชีวนะตกค้างอยู่ในนั้น and that milk was mixed in the truck with other milk, แล้วก็นมเหล่านั้นถูกนำไปผสมกับนมที่อยู่ในรถขนนมเนี่ย the farmer has to pay for all the milk that was contaminated in the truck. ผู้เลี้ยงวัวเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับนมทั้งหมดที่อยู่ในรถขนนมคันนั้น Very careful to make sure that does not happen. เพราะฉะนั้นโดยอุตสาหกรรมแล้วเขามีกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังว่าไม่ให้ป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นคือไม่มีให้นมไม่มียาปฏิชีวนะเข้าไปปนเปื้อน And we also test the transfer factor powder แล้วเราก็ยังทำการทดสอบกับผง transfer factor for antibiotics. เพื่อจะหาว่ายังมีการตกค้างของยาปฏิชีวนะอยู่ไหม And we've never found any. แล้วเราก็ไม่เคยพบว่ามีอยู่เลย But some of the countries we export to require that we test it. ในบางประเทศที่เราส่งสินค้าออกไปเนี่ยเขาต้องการให้เราทำการทดสอบและยืนยันให้เขามั่นใจ And every time the results are negative. ทุกครั้งที่เราทำการทดสอบเราไม่เคยพบว่ามียาปฏิชีวนะหรือสารตกค้างของยาปฏิชีวนะอยู่ในสินค้าของเราเลยนะครับโอเค next increase NK cell activity does transfer factor เพิ่มจำนวน NK cell ด้วยหรือไม่หรือแค่เพิ่ม NK cell activity does transfer factor increase the number of NK cell as well as increase the NK cell activities Very good question. คำถามนี้ดีมากนะครับ And the answer is yes and yes. คำตอบก็คือครับใช่และใช่ Dr. Rob Robertson of our Health Science Advisory Board did a natural killer cell study in humans. นะครับดร. Rob Robertson ก็ทำการทดสอบ natural killer cell ในมนุษย์ He showed that it increased both the activity and the numbers. เขาได้ค้นพบว่านอกจากมันจะเพิ่มกิจกรรมของเซลล์เพชฌฆาตแล้วยังเพิ่มปริมาณของเซลล์เพชฌฆาตด้วย In at least 6 studies that we did in Russia, we also showed that it increased the number of NK cells. มีการวิจัย6 ครั้งที่เราทำในรัสเซียแล้วก็พบว่ามันก็เพิ่มจำนวนทั้ง6 ครั้งก็ระบุว่ามันสามารถเพิ่มจำนวนของ NK cell ด้วย And Dr. Keith Lesky, who did the study where you take the natural killer cells out of the body and study them in a petri dish, นะครับดร. Keith Lesky ที่เราเอา NK cell ออกมาแล้วก็ศึกษามันในจานทดลองเนี่ย petri dish เนี่ย he also observed เขาก็สังเกตเห็นว่า that it not only activated the natural killer cells, ไม่เพียงแต่จะกระตุ้นการทำงานของ NK cell เท่านั้น
it also increased the number of natural killer cells in the outside of the body, which is unusual. แต่มันยังสามารถเพิ่มปริมาณของ NK เซลล์ทั้งที่ออกมาอยู่นอกร่างกายมนุษย์แล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติแปลกอย่างมาก Okay. นะครับ next transfer factor จะต้องทานแค่ไหน how long do we need transfer factor จะต้องทานนานแค่ไหนภูมิคุ้มกันจะเป็นปกติ how long we need to consume transfer factor to return our immune system to normal Well, that depends on how normal we are to begin with. มันอยู่ที่ว่ามันปกติแค่ไหนตอนที่คุณเริ่มกิน But I take it every day. I've taken it already once today. ผมทาน transfer factor ทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละครั้ง Because we have about 1 trillion immune cells. แต่แล้วก็มีเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายประมาณ1 ล้านเซลล์ And be they, if they're NK cells or T cells, they have a half-life of about 30 to 60 days. ไม่ว่าจะเป็น NK เซลล์หรือ T เซลล์มันก็มีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน30 ถึง 60 วัน What that means is half of your trillion cells that you have today, in 30 to 60 days, half of those will be gone. half life หมายความว่าปริมาณเซลล์ภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่ประมาณล้านเซลล์ที่เรามีอยู่ในวันนี้เนี่ยอีกประมาณ30 ถึง 60 วันมันจะเหลือปริมาณครึ่งหนึ่งของที่มันมีอยู่ตอนนี้ But you'll have 500 million new ones. แต่คุณก็จะมีอีก500 ล้านเซลล์ใหม่เกิดขึ้น And by taking transfer factor, you educate those new cells. แล้วการที่คุณบริโภค transfer factor เข้าไปเนี่ยคุณก็ให้ความรู้กับเซลล์ใหม่ๆ500 ล้านเซลล์ที่มันเกิดใหม่ And I would like to add, we have a very strong dose in our product. นะครับผมอยากจะเพิ่มเติมให้คุณเข้าใจว่าประสิทธิภาพที่เราให้คุณใน1แคปซูลที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสูงมาก If you took a bottle of transfer factor trifactor ถ้าคุณเอา transfer factor trifactor 1 กระปุก and you glean from blood enough to equal the amount of transfer factors in that bottle, แล้วถ้าคุณสกัดจากเม็ดเลือดขาวเพื่อให้ได้ transfer factor ในปริมาณเท่ากันกับ1กระปุกนั้นเนี่ย that bottle would cost about $15,000. และขวดนั้นจะมีมูลค่าประมาณ 450,000 บาท A colostrum is a rich source of transfer factors, as are eggs. แต่ colostrum เนี่ยหรือนมน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นแหล่งของ transfer factor ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์และไข่แดงของไก่ก็เช่นกัน So that bottle costs less than $100 เพราะฉะนั้นไอ้ขวดที่เรากินเนี่ยก็ราคาไม่กี่พัน and has a much stronger dose than all of the studies they did with white blood cells. แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เขาทดสอบกับเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับโอเคถ้าใช้ transfer factor แล้วหยุดใช้เฉลี่ยจะมีผลในร่างกายได้อีกกี่วัน If we use transfer factor then we stop how long does the effect of the transfer factor remain in our body Well, we've tried that and we followed individuals for 6 months. เราก็ได้ทดสอบในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ติดตามผลที่เกิดขึ้นกับผู้คนในเวลา6 เดือน And we saw residual effects out as long as 6 months. เราก็ยังเห็นผลที่ยังตกค้างอยู่ในผู้คนเหล่านั้นเป็นเวลานานถึง6 เดือนโอเคการวัดผลการ transfer factor เราสามารถเช็คได้จากเลือดดูที่ค่า CD4 ได้ไหมTo measure the effect or the improvement by consuming transfer factor, can we measure it or can we check it by checking for CD4 value from our blood? Oh, okay. CD4s are often measured in individuals who have HIV infection. CD4 เนี่ยมักจะเป็นค่าที่เขาวัดจากคนที่ติดเชื้อ HIV. And when their CD4s drop to a very low level, แล้วเวลาค่า CD4 เขาลดลงมาอยู่ในอัตราที่ต่ำ then they get other secondary diseases and that's what causes them to die. พวกเขาก็จะติดเชื้ออย่างอื่นและไอ้เชื้ออย่างอื่นนี่แหละครับที่ทำให้คนเหล่านี้สียชีวิต And a study that was done in Russia, แล้วก็มีการศึกษาที่ทำในประเทศรัสเซีย and what Nonuk noticed with the orphanage here, แล้วก็คุณนงนุชก็ใช้กับสถานเด็กกำพร้าที่นี่ was when NK cells were very low, ก็ดูพบว่าเมื่อ NK เซลล์มีจำนวนน้อย they're on retroviral drugs นะครับพวกเขาก็กินยาต้านไวรัส and transfer factor, แล้วก็ transfer factor that the NK or the CD4 cells come up much more quickly than with drugs alone. แล้วก็เราก็พบว่าการใช้ transfer factor ควบไปด้วยเนี่ยค่า CD4 มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าและเร็วกว่าการใช้เพียงยาต้านไวรัสอย่างเดียว
But the IgA study we did, we were looking at people who are healthy. แต่ในการศึกษา IgA ที่เราแสดงให้ดูเมื่อสักครู่นี้มันเป็นการศึกษาที่ทำกับคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว To look at something to see improved immune wellness of people who are not sick. นะครับเราก็จะเห็นเรื่องความสุขภาพที่ดีขึ้นของระบบภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยและคนที่ป่วย Because if we measured NK cells or CD4 cells, which are T helper cells, if we looked at this group in here, we would vary a little bit. นะครับถ้าเราวัดค่า CD4 และ T helper cell เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีค่าแตกต่างกันเล็กน้อย But if we took transfer factors, I don't suppose, but we've never measured it, that they would go up much because we're already healthy. นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ป่วยเลยเนี่ยถ้าเราใส่ transfer factor เข้าไปอันนี้เรายังไม่ได้ทำการทดสอบแต่ผมคาดว่ามันก็จะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ They may go up a little bit. มันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย But we're already healthy, so that's a good place to be. นะครับแต่อย่างน้อยเราสุขภาพดีอยู่แล้วก็ขอให้สุขภาพมันดีอยู่อย่างนั้นดีแล้วครับ Alright a couple of more questions immune ครับ NK cells? No, they're CD19s. I'm not sure what CD56s are. What are they? ผมไม่มั่นใจว่า CD56 You know the นี่คื name ออะไร of CD19s are NK cells. CD19 ก็คือ NK cell Cytotoxic T cells. CD8 คือ cytotoxic And T cell CD4s are T helper cells. CD4 คือ T helper cell And all CD8s also have CD4 CD8 ก็ features จะมี on their surface. คุณสมบัติของ CD4 อยู่บนพื้นผิวมันอยู่ But ด้วย there's about 100 different CD แต่มันมี CD โอ้โหเยอะ features แยะ on different คุณสมบัติ cells. ที่แตกต่างกันในเซลล์ I don't ต่าง have them memorized. ๆผมจำมันทั้งหมดไม่ได้นะครับโอเคนะครับimmune enhancer เหมือนกันหรือต่างจาก immune modulator ใน TF immune enhancer is it the same or differ from immune modulator in transfer factor Say that again. immunoenhancer is it And the same modulator. or different from immunomodulator in transfer factor Okay. We all want a strong immune system, right? พวกเราทุกคนก็ต้องการให้ภูมิคุ้มกันมันแข็งแรงขึ้นถูกไหมครับ And something that gives us a strong immune system, like transfer factors, is what we want to happen. Stronger immunity than normal. ไม่ว่าอะไรที่เราบริโภคเข้าไปที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันมันแข็งแรงขึ้นอย่าง transfer factor เนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่หรือ But when modulation becomes important is when we get a disease and the immune system goes into a lot of action. แต่เวลา modulation หรือการปรับสมดุลมันมีความจำเป็นก็คือเราต้องการการปรับสมดุลให้ภูมิคุ้มกันทำงานเพื่อมันจะได้ไม่เป็นป่วยเป็นโรคบางอย่าง But after the antibodies have killed the last one, then the last bad cell, then we need our immune system to come back to normal. แต่หลังจากไอ้ระบบภูมิคุ้มกันมันฆ่าเซลล์อันตรายทั้งหลายหมดแล้วเราต้องการให้ระบบภูมิคุ้มกันมันกลับมาสงบนิ่งอยู่ไม่ใช่ And that's what modulation is. นั่นก็คือการ modulation หรือคือการปรับให้มันกลับมาอยู่ในสภาพสงบนิ่งพูดง่ายๆเรียกทหารกลับเข้ากรมกองครับไม่ให้มาเพ่นพ่านอยู่ตามถนน Okay, you've been a very good audience. Thank you นะครั very บ much. เป็นผู้ชมที่ดีมากขอบพระคุณมากครับ Thank you, Tom. Really appreciate your Thank you very much fine gentleman.